ถ้าเราจะปาถูกไหมครับผมตอนนี้เราก็กำลังหาวิธีการในการปานะครับก่อนที่เราจะปานะทุกคนเราต้องตั้งสติในการที่จะปาก่อนนะครับแล้วก็ดูสีหน้าของสาวน้อยกันให้ดีๆนะครับว่าเขาจะพอใจหรือไม่พอใจตั้งก็ให้นะครับดอกนี้โดนนะครับทุกคนสนุกมากเลยทุกคนในงานนี้นะครับคนเยอะมากเลยนะครับผมแล้วเราก็จะปาคนที่สองแล้วนะครับเราต้องแน่ให้ดีๆดูเป้าให้ดีๆครับทุกคนเพราะว่าบางทีมันก็ไม่โดนนะครับผมอันนี้ก็คือโดนเข้าเต็มๆเลยนะครับ